วัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็จะมาสร้างไทม์ไลน์ในสไตล์อินโฟกราฟิกกันค่ะซึ่งในตอนนี้เราก็จะมาออกแบบไทม์ไลน์ง่ายๆนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปเป็นไอเดียต่อยอดชิ้นงานของตัวเองกันได้นะคะโดยเราจะเริ่มต้นจากการสร้างเส้นไทม์ไลน์กันก่อนนะคะโดยเริ่มจากรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็ลากให้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะคะCopy ตัววัตถุนะคะมาอีกชิ้นนึงค่ะหากต้องการให้ตัววัตถุเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกับวัตถุแรกนะคะเราก็จะกดชิปนะคะค้างไว้ค่ะก็จะทำให้วัตถุชิ้นที่2เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับชิ้นแรกค่ะต่อไปนะคะเราก็จะสร้างส่วนโค้งของไทม์ไลน์กันค่ะหากเราต้องการให้รูปทรงนะคะอยู่ในสัดส่วนที่ถูกต้องนะคะก็ให้กดชิปนะคะค้างไว้ขณะลากนะคะเพราะหากเราลากโดยไม่ได้กดชิปค้างไว้นะคะรูปทรงบางประเภทเนี่ยก็อาจจะผิดสัดส่วนได้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนวัตถุนะคะปรับเพื่อให้ต่อกันได้แล้วอยู่ในระดับเดียวกันค่ะกับด้านหน้านะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ Copy ด้านบนนะคะลงมาด้านล่างค่ะเพื่อต่อกับเส้นด้านล่างนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะได้เป็นเส้นทางของไทม์ไลน์แล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะสร้างจุดเริ่มต้นค่ะแล้วก็จุดสิ้นสุดนะคะจากรูปทรงวงกลมค่ะแล้วก็มาปรับสีกันโดยการเลือกเชฟฟิลค่ะเลือกสีที่ต้องการนะคะสำหรับงานชิ้นนี้นะคะสีสันก็จะเป็น colorful หน่อยนะคะก็จะสามารถปรับเลือกสีที่ต้องการได้ค่ะปรับสีวงกลมนะคะเราก็ไล่สีมาเลยนะคะก็เหลืองเขียวน้ำเงินม่วงแดงหลังจากนั้นค่ะเราก็จะสร้างวงกลมขึ้นมานะคะเพื่อให้กำหนดจุดไทม์ไลน์นะคะแต่ละจุดนะคะต่อมาเนี่ยเราก็จะมาปรับสีก่อนนะคะก็อิงจากสีแต่ละช่วงค่ะเพื่อให้ได้โทนสีที่เหมือนกันนะคะโดยการคลิก Shape Fill ค่ะแล้วก็เลือก Eyedropper ค่ะเพื่อดูดสีที่ต้องการนะคะก็ปรับเปลี่ยนสีจนครบทุกวงนะคะแล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาเพิ่มอีกวงนึงค่ะก็นำมาวางไว้ตรงกลางของวงกลมแต่ละวงนะคะ Copy ออกมาเลยค่ะจนครบตามจำนวนค่ะสำหรับวงกลมด้านในนะคะเราก็จะเอาเส้นขอบออกด้วยเช่นกันค่ะแล้วเราก็จะสร้างให้วงกลมเนี่ยมีมิตินิดนึงนะคะก็จะมีการไล่สีนะคะของตัววัตถุนะคะเราก็จะคลิกขวาที่วัตถุค่ะแล้วก็เลือก format shape นะคะแล้วก็เลือก shape option ค่ะแล้วก็เลือก gradient fill นะคะเพื่อที่จะไล่สีของน้ำหนักนะคะสามารถปรับ gradient stop ได้เช่นกันนะคะก็ใช้ที่ดูดสีนะคะหรือว่าตัว eyedropper นะคะเพื่อดูดสีที่ใกล้เคียงกันค่ะปรับลดหรือว่าต้องการเพิ่มสีได้ค่ะเราก็จะปรับสีแบบนี้นะคะในทุกๆช่วงวงของไทม์ไลน์นะคะจริงๆแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถปรับตัว direction นะคะของค่าน้ำหนักสีได้เช่นกันค่ะว่าเราเนี่ยต้องการจะไล่น้ำหนักอ่อนเข้มนะคะจากซ้ายไปขวาหรือว่าจากขวาไปซ้ายค่ะแล้วก็ใช้ตัวดูดสีนะคะปรับเปลี่ยนสีนะคะตามความเหมาะสมค่ะก็จะทำแบบนี้นะคะจนครบทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นเราก็จะสร้างน้ำหนักให้กับเส้นนิดนึงนะคะเส้นก็จะได้ดูไม่แบนจนเกินไปค่ะ Copy วัตถุออกมาค่ะแล้วก็ปรับให้เหลือครึ่งนึงนะคะแล้วก็นำมาวางซ้อนทับตัวเส้นเดิมไว้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปรับ Shape Fill ค่ะเลือก More Fill Colors ค่ะเพื่อปรับสีให้เข้มขึ้นหรือว่าให้อ่อนลงกว่าเดิมนะคะทำแบบนี้นะคะจนครบทุกช่วงเวลาเลยค่ะแต่ในส่วนของเส้นโค้งนะคะเราก็จะ Copy เส้นโค้งเนี่ยออกมานะคะแล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาค่ะแล้วก็ปรับให้เป็นวงรีนะคะให้อยู่ในระดับเดียวกับตัวเส้นค่ะเพื่อเราจะตัดวัตถุนะคะคลิกที่วัตถุค่ะแล้วก็เลือก Merge Shape นะคะเลือก Fragment ค่ะเพื่อตัดแยกวัตถุนะคะลากเส้นวัตถุเส้นหนึ่งออกมานะคะใส่ส่วนโค้งค่ะเราจะเห็นได้ว่ามันก็จะแยกออกมาเป็น2ส่วนนะคะส่วนที่ไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปรับสีค่ะแล้วก็ปรับให้ตัวเส้นเนี่ยไปอยู่ด้านหลังนะคะทำแบบนี้ไปจนครบทุกตำแหน่งนะคะ
ลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างวัตถุนะคะเพื่อมาร์กตำแหน่งนะคะเราก็จะเลือกสร้างวัตถุที่คล้ายกับหยดน้ำนะคะหรือเรียกว่า teardrop นะคะก็ลากวัตถุค่ะแล้วก็นำไปวางมาร์กในแต่ละตำแหน่งค่ะก็ปรับตัววัตถุที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถลากให้สั้นแล้วก็ยาวได้นะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนสีค่ะให้เป็นไปในโทนเดียวกันนะคะก็จะทำซ้ำกันจนครบทุกตำแหน่งค่ะตอนนี้เราจะเห็นช่วงไทม์ไลน์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะเราก็จะมาสร้างในจุดของเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดนะคะเราก็สร้างให้มีลูกเล่นนิดหน่อยค่ะก็เพิ่มเงาของวัตถุนะคะโดยการคลิกเลือก Shape Effect นะคะแล้วก็เลือก Shadow ค่ะแล้วก็เลือกให้มันมีเงาอยู่รอบๆตรงกลางนะคะแล้วก็สร้างเส้นวงกลมล้อมรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยการสร้างวงกลมค่ะแล้วก็เลือก Shape Outline นะคะแล้วก็เลือกค่าสีของเส้นค่ะแล้วในส่วนของ Shape Fill นะคะแล้วก็เป็น No Fill ค่ะก็จะได้จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็จุดสิ้นสุดค่ะต่อไปเราก็จะใส่รายละเอียดของ Timeline กันนะคะเราก็จะเลือก Shape ค่ะแล้วก็เลือก Text Box ค่ะเพื่อพิมพ์ข้อความนะคะปรับฟอนต์ปรับขนาดปรับสีนะคะต่างๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ Copy ข้อความออกมาค่ะแล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อความต่างๆนะคะปรับเปลี่ยนสีนะคะก็ทำแบบนี้นะคะจนครบทุกช่องค่ะในส่วนของเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะคะเราก็จะใส่ปีคศค่ะที่เราจะดำเนินงานนะคะที่เราวางไทม์ไลน์เอาไว้นะคะต่อไปเราก็จะใส่ภาพนะคะไอคอนนะคะแล้วก็กับข้อความต่างๆนะคะโดยการเลือก Insert นะคะแล้วก็เลือกไอคอนค่ะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของไอคอนเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะให้ได้เลือกใช้กันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็นำไอคอนต่างๆเนี่ยมาวางไว้ตามตำแหน่งต่างๆนะคะจนครบนะคะทุกช่วงเวลาค่ะก็จะมีการปรับขนาดของไอคอนนะคะปรับสีให้เข้ากันกับแต่ละช่วงเวลานะคะก็ให้เป็นไปในสีโทนเดียวกันค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ข้อความกันค่ะเนื่องจากงานที่ทำนะคะเป็นงานตัวอย่างฉะนั้นข้อความที่จะใส่เนี่ยก็จะเป็นแค่ข้อความตัวอย่างนะคะเราก็จะใส่ข้อความที่เป็นโลแรมอิปซัมนะคะโดยเราก็จะก๊อปข้อความนี้มาจากเว็บนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านตามมาบ้างแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าโลแรมอิปซัมเนี่ยคืออะไรฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาอธิบายกันคร่าวๆนะคะถึงข้อความโลแรมอิปซัมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาษาละตินค่ะซึ่งเป็นการวางตัวอย่างข้อความนะคะหรือเป็นการวางม็อกอัพของข้อความค่ะแทนข้อมูลจริงนะคะที่นักออกแบบต้องการจะใช้นะคะนักออกแบบเนี่ยนิยมนำมาใช้เพื่อให้คนดูงานเนี่ยโฟกัสไปที่งานออกแบบนะคะมากกว่าตัวเนื้อหานะคะฉะนั้นเราก็จะ Copy มาวางนะคะเพื่อเป็นตัวอย่างการวางข้อความค่ะก็ปรับสีปรับขนาดปรับไอคอนนะคะก็ทำแบบนี้นะคะจนครบทุกช่วงเวลานะคะในไทม์ไลน์ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้งานเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่บางคนเนี่ยก็อยากจะปรับเปลี่ยนสีของพื้นหลังนะคะของงานเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้นะคะหากใครต้องการจะปรับพื้นหลังของงานนะคะก็สามารถที่จะคลิกขวานะคะที่พื้นหลังค่ะแล้วก็เลือก Format Background นะคะแล้วก็เลือก Solid Fill ค่ะเพื่อเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียในการออกแบบสไลด์งานนำเสนอง่ายๆนะคะให้กับผู้เรียนนะคะสามารถนำไปต่อยอดงานออกแบบได้นะคะโดยใช้โปรแกรมพื้นฐานนะคะอย่าง PowerPoint ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะสนุกกับการออกแบบนะคะสำหรับตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ